สวัสดีครับอยู่กับช่างคม Power Sing นะครับวันนี้ก็พามาดูชุดพร้อมลุงตู้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมทั้งหมดนะครับผมก็ชุดนี้เลย8นิ้วคู่แม่เหล็ก2ชั้นดอก DM นะครับกลาง4นิ้ว4ดอกแหลม2นิ้ว4ดอกนะครับผมมีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคมซาเลสซิ่งซาวช่องทางช่างคม Power Sing ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในส่วนของตู้ลำโพงนะครับจะเป็นตู้ไม้15มิลนะครับผมหุ้มหนังสีแดงเข้มนะครับแล้วก็ตรงแผ่นตรงนี้ปกติเขาใช้อะคริลิกแต่ว่าน้องที่สั่งเอาขอเป็นแบบหน้ากากไม้ธรรมดาหุ้มหนังสีดำแบบนี้นะครับผมเนาะงานหุ้มสวยๆเนียนๆนะครับแหลม HK ข้างละ2ดอกนะครับข้างละ2ดอกกลาง4นิ้วใส่ได้หลายรุ่นมาก KTH 8.9 ในสเปคนี้ผมจัด 8.9 ลิตรให้นะครับนี่สวยๆ 8.9 ลิตรนะครับ Made in Thailand รุ่น F4 8 โอห์ม 40 วัตต์นะครับแม็กสุดที่ 80 วัตต์นะครับก็ทำการขนานไปเลยนะครับขนานข้างละ4 โอห์มไปเลยนะครับเนาะนี่นะครับอันนี้ชุดดอกลำโพงนะครับมาดูชุดดอกลำโพงจะเป็นดอก DM นะครับตัวนี้แม่เหล็ก2ชั้นนะครับไวโคแม็ก800 วัตต์นะครับ2ดอกนั้นเพื่อนดอกที่1ดอกที่2ผมไม่ได้แกะออกหมดนะครับมันแพ็คไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็แกะให้ดูเบื้องต้นนะครับดอกแหลม HK จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเพื่อน20 วัตต์4 โอห์มนะครับการต่อก็แนะนำขนานอนุกรมที่ดอกก่อนแหลมคู่นี้นะครับอนุกรมที่ดอกนะครับแล้วค่อยมาขนานกับเสียงกลางอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะมาดูในส่วนของชุด power ขับกันก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนจะไป power ขับ C นะครับ C เทพนี่ให้แบบเป็น4ตัว C แบบนี้เลยครับนี่4ชุดนะครับพร้อมเสียงแหลมนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์มาไล่อันนี้เป็นสเต็ปดาวนะครับเอาไปใช้กับชุด LED ตัวนี้เป็นตัว8แอมป์นะเพื่อนไม่ได้แกะให้นะครับตัว8แอมป์นะครับ DC to DC นะครับลดแรงดันไฟได้มีจอ LED นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสเต็ปดาวไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของดีเลย์นะครับซอฟต์สตาร์ทเองหรือเขาเรียกซอฟต์สตาร์ทและเขาเรียกรีเลย์นะครับตัวนี้160แอมป์นะครับรักแสตัวนี้ก็จบนะครับสำหรับชุดที่ใช้แบตเตอรี่แล้วก็โหลดเยอะๆแบบนี้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆมาดูในส่วนของ power amp หลักนะครับตัวชุดนี้ power amp หลักของผมเนี่ยที่แนะนำให้ลูกค้าจะเป็นตัวนี้ ZKHT21 งาน 3G นะครับงานบิดขับซ้ายขวานี่โมเรียบร้อยอันนี้โมแล้วนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนค่าของเกณฑ์การขยายค่า R ค่า C ตัวเล็กมันนะครับมันก็เลยเหมือนไม่ได้โมนะครับแต่ว่าเราบิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแก้ไขประมาณเกือบ10จุดมั้งการแก้ไขแบบย้ายวอลลุ่มนะครับผมนี่ใส่ย้ายวอลลุ่มมาตรฐานโรงงานนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของแอมป์ขับก้างนะครับมาดูในส่วนของแอมป์ขับซับกันบ้างแอมป์ขับซับจะใช้เป็นตัว ZK 6002พิเศษย้ายวอลลุ่มนะครับย้ายวอลลุ่มอุปกรณ์ครบเรียบร้อยนะครับผมถือกล้องอีกมือนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็เลยหยิบจับไม่สะดวกนี่นะครับย้ายวอลลุ่มงานใหม่นะครับแรงๆนะครับสำคัญถ้าคุณย้ายวอลลุ่มตัวนี้นะครับเพจนี่ต้องเป็นแบบเพจที่สั่งทำพิเศษมีวอลลุ่มที่6ขึ้นมาสำหรับแอมชุดแอมนะครับปกติมันมี1 2 3 4 5นะครับอันนี้เป็นวอลลุ่มเบสอีกทีหนึ่งนะครับวอลลุ่มซับเบสเนาะก็คือใช้สำหรับสายของเจ้า ZK 6002ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆในเพจก็จะมีปีใหม่ด้วยปีใหม่แล้วก็ใช้เป็นตัวมาตรฐานสากล
AMP นะครับตัวนี้อุปกรณ์มันอยู่ในนี้นะแล้วก็ด้านบนต่อเรียบร้อยหมดแล้วระบบเดินไฟ LED นะครับเต็บดาวตรงนี้นะครับติดต่อใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆมาดูในส่วนของเจ้าแบตเตอรี่กันนี่ NTD Charge นะครับแบตเตอรี่จะเป็นในส่วนของ 8S 30 แอมป์นั่นเองนะครับงานดีงานสวยงานเนียนชาร์จทุกก้อนทีละก้อนแล้วบาลานซ์แล้วค่อยแพ็คนะครับงานมาตรฐานแน่นอนนะครับในส่วนตัวนี้เป็นไฟ1ระบบนะครับแบตเตอรี่อย่างเดียวอยู่นะครับทีมงานขอแบตเตอรี่1เดียวนะครับเรามาดูในส่วนของเจ้าสเต็ปอัพนะครับถ้าจัดเซตนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้ PW 1002 ของ Wuxi นะครับปรับรับแรงดันไฟตั้งแต่12ถึง30โวลต์ไฟออกสูงสุดที่50โวลต์นะครับตัวนี้ตั้งให้ไปแล้วที่ประมาณ45โวลต์นะครับตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีอะไรนะเขาเรียกหูหิ้วด้านข้างอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้เอามาเนาะแล้วก็ยางรองตู้ลำโพงอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ก็จบครบที่เดียวนะครับในส่วนของดอกก็จะเป็น DM 8นิ้วแม่เหล็ก2ชั้นไว้คู่นะครับตัวนี้ครับก็เบื้องต้นชุดนี้นะครับก็จัดแบบฟูลออปชั่นก็อยู่ที่15ใบเทานะครับ15ใบเทาพร้อมจัดส่งนะครับบางคนบอกว่าแพงจังก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับการไปลองหาราคาตลาดนะครับราคาที่คุณทำเองนะครับผมว่ามันราคาประมาณไหนอันนี้ให้ช่างเขาทำให้อีกทีหนึ่งมันก็จะประมาณนี้แหละก็มีค่าขนส่งเพิ่มมาค่าช่างค่าประกอบนู่นนี่นั่นนะครับให้มันพร้อมประกอบลงตู้นั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจสั่งเป็นพวก 6.5 นิ้วคู่ก็ได้นะครับหรือตามงบประมาณก็ยังได้เลยนะแต่เอาสไตล์ตัว8นิ้วคู่นี่แหละแต่ว่าผมมีงบ 10,000 บาทนะได้ไหมถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าพวกดอกลำโพงพวกสเปคของก็ต้องลดสเปคลงนะครับผมหรือใครต้องการประกอบแบบเดี่ยวแบบซับคู่อะไรก็ว่ากันไปครับจัดให้ได้ทุกระบบนะครับช่างคม Powersync จัดเต็มให้แน่นอนนะครับคุณภาพตามราคานะครับผมเนาะราคาถูกๆก็มีแต่ว่ามันก็คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยเด่นมากนะครับแต่ถ้าอยากได้ของเด็ดของดีมันก็ต้องเพิ่มตังค์เข้าไปนิดหน่อยในระบบนะครับอันนี้คือมาตรฐานนะครับผมมาตรฐานสากลเรื่องเครื่องเสียงนั่นเองนะครับก็ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับชุดนี้เดี๋ยวไม่มีคลิปเสียงให้ชมนะครับเดี๋ยวลูกค้าไปประกอบเองนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับจะมีข้อมูลให้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็ติดต่อที่ LINE ID ที่ให้ไว้ที่หน้าวิดีโอนะครับหรือเบอร์โทรหน้าวิดีโอได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ TikTok Shop TikTok ที่ร้านก็มีให้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ